ของขวัญที่น่ารักที่สุดในเวลานี้ตรงนี้เลยแก้วน้องแมวดำ Happy Birthday น้องทำจากเซรามิกเกรดพรีเมียมเป็นงานแฮนด์เมดเคลือบสีอย่างดีแถมเป็นฟู้ดเกรดปลอดภัยต่อสุขภาพตัวแก้วเข้าเตาอบไมโครเวฟเครื่องล้างจานได้มาพร้อมกับดีไซน์สุดน่ารักดีเทลน้องก็แน่นมากที่จับบนฝาเป็นซิลิโคนมินิเค้กปักเทียนถอดใส่ได้น่ารักแถมยังน่าใช้ขนาดเนี้ยเหมาะเป็นของขวัญสุดๆรับประกันเลยว่าถูกใจคนรับแน่นอนมี3 ลายให้เลือกเลยนะจะซื้อเป็นของขวัญของฝากหรือจะซื้อใช้เองก็ฟินสุดๆจะซื้อแค่ใบเดียวหรือจะเก็บให้ครบแก๊งก็คุ้มค่ากับความน่ารักแน่นอนน่ารักทะลุกล่องขนาดเนี้ยใครเห็นเป็นต้องใจฟังแค่ผูกโบก็พร้อมแปลงร่างเป็นกล่องของขวัญสุดคิ้วแถมของข้างในก็ดีต่อใจใช้งานได้จริงคุ้มค่าแบบเนี้ย2 แบงค์แดงมีทอนนะ